พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะเจ้าของร้านขายปุ๋ยบอกว่าเธอฝัน 2-3 คืนติดกันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดโบราณโผล่ขึ้นมาจากพื้นแล้วบอกเธอพูดกับเธอค่ะว่าช่วยมาขุดร่างขึ้นไปหน่อยเธอฝันแบบนี้จริงๆเธอไม่เชื่อนะแต่ว่าลูกชายก็ฝันแบบนี้เหมือนกันผุดขึ้นมาจากพื้นแล้วก็หายไปพอทั้งแม่ทั้งลูกร้านขายปุ๋ยเห็นแบบนั้นปุ๊บไปขุด